ครับอีกแล้วครับตะเกียงไร้แบรนด์เหมือนเดิมตัวนี้เป็นโลหะครับเป็นเหล็กไม่เหมือนตัวที่อยู่บนชั้นนะครับบนชั้นจะเป็นทองเหลืองมันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ผมชอบครับก็สวยคนละแบบวันนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสดูตัวนี้เพิ่งเอาไปซ่อมเอาไปบูรณะที่จังหวัดแพร่นะแถวท่าช่อแฮชื่อร้านว่าตะเกียงเวียนพระหล่อผมก็เพิ่งจะทราบนะว่าที่แพร่เขามีร้านซ่อมขออนุญาตเก็บโป๊ะเดี๋ยวเราพันไส้นะไส้ตัวนี้ไส้ตาดาวนะเขาแจ้งว่ามันเป็นแสงที่เป็นแสงสีขาวผมก็ไม่เคยใช้นะตัวนี้ขออนุญาตพันไม่รู้จะเป็นแสงสีขาวจริงไหมสักครู่นะครับไม่ถนัดผมไม่เคยใช้สักทีนะไส้ดีเคยใช้แต่ของบัตเตอร์ไฟของผีเสื้อกับของตาสมอไม่เป็นไรลองดูครับบางคนไม่รู้จักนะตะเกียงเจ้าพายุตอนแรกผมก็ได้ยินชื่อมันสักพักหนึ่งผมไม่รู้จักหรอกมันคือตะเกียงอะไรแต่ถ้าคนรุ่นก่อนๆรุ่นปู่รุ่นย่าเขาจะรู้ดีคนสมัยก่อนเขาเอาไปใช้ตามบ้านเรือนนะครับสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าใช้โอเคเรียบร้อยนี่นะครับที่จริงตัวนี้ต้องตัดออกดึงเรียบร้อยอย่างแรกแอลกอฮอล์อุ่นหลักก่อนเผาไส้ในตัว
สในระหว่างที่อุ่นหลักอย่างนี้เดี๋ยวเราให้แอลกอฮอล์หมดก่อนใส่ไม่เยอะนะครับปั๊มลงในถังประมาณ30 ครั้ง
ผมไม่แน่ใจว่าหลักมันร้อนดีหรือยังให้มันร้อนไม่มาก มันร้อนไม่สุด ถ้าเราเปิดวาล์วตัวนี้ไฟมันจะลุกท่วมหัวเลย ลองดูนะ ผมว่ามันร้อนแล้วล่ะ เห็นไหมถ้าเป็นแสงสีแดงแบบนี้มันยังเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือหลักตัวนี้มันยังร้อนไม่พอ ลมดันน้ำมันขึ้น ผ่านท่อที่ร้อนจัดกลายเป็นไอฉีดพุ่งขึ้นไปกลายเป็นฝอยผมไม่ยอมไม่ได้ใส่โป๊ะนะโอเคผ่านครับผมเขาว่าเป็นแสงสีขาวผมไม่เห็นเป็นแสงสีขาวเลย